ไปละเบอร์ลินเดี๋ยวไปลงฟรังก์เฟิร์ตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบินไปลงเบอร์ลินอีกทีภูไฟนะคะคนเป็นล้านไปดูกันเป็นไงอู่วินเทจ Power by Tross Midas Window Film สวัสดีครับอู่วินเทจนะครับคราวนี้มาทำงานที่เบอร์ลินเดี๋ยวจะหาวันว่างว่าพาไปดูคลาสสิกเรมิสเป็น warehouse ที่รวมรถคลาสสิกไว้นะครับเป็นของอู่หลายๆอู่มารวมตัวกันแล้วก็มีทั้งซ่อมทั้งเทรดทั้งทุกอย่างก็ไม่เคยไปดูเหมือนกันลองไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างเรียบร้อยได้รถเช่าแล้ว BM ประทุนไปล็อต618ที่นี่เขาก็ดีนะเขาก็จะแยกเป็นแบบชั้นๆไปเลยนะว่าแบบชั้นไหนยี่ห้อไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยก็อยู่ที่ซิกใช่ไหมเราเช่ารถที่ซิกเราก็ไปดูดิ618แล้วก็ดูเบอร์รุ่นนี้ก่อนว่าสีอะไรตอนนี้โซฟาดำล้วนโอ้โนโอ้โนดำทุกคันโอ้โนโอ้โนอุ๊ยสีขาวเหรอ yes ล็อตเบอร์618ปุ๊บปุ๊บ BM Convert นะครับหันแน่ขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดของการเช่ารถคือเซตอัพกว่าจะหาภาษาเจอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วเดี๋ยวก็ตั้งแมปแล้วเดี๋ยวเข้าเมืองพบว่ายังเช็คอินไม่ได้ไปก่อนนะรถเช่าไหมกิฟต์678เหรอ670ประมาณ600ไปถึง70ตอนเอาออกมานี่ขับมาพักนึงแล้วก็อยู่เยอรมันนะจ๊ะโบสถ์อันเนี้ยเห็นไหมเขาก็จะบูรณะไว้แบบแค่ไม่ให้พังอ่ะแต่ว่าเขาก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลยให้เห็นเลยว่าเนี่ยตอนสงครามเขาโดนระเบิดไว้เขาก็เก็บไว้แถวนี้ก็เป็นแอมซูนะทางขวาก็จะเป็นสวนสัตว์นี่โบสถ์ดังกล่าวนี่ก็เป็นถนนสายช้อปปิ้งนะของที่นี่นะคุณดั้มนี่นะครับข้างหน้าก็เป็น SUV นะครับเราขับอยู่180แม่งยังดึงทิ้งกูอยู่เลยมันขับเท่าไหร่วะ200นะจ๊ะมันต้องขับ200แน่เพราะเรา190มันยังดึงเราอยู่เลยนี่ก็เต็มที่ของเครื่อง2,000เทอร์โบแล้วนะครับนี่คันเร่งจมอยู่นะนี่แม่งจมสนิทแล้วนะแม่งขึ้นแค่นี้แต่คือมันก็เร็วนะอยู่เมืองไทยนี่ก็เร็วชิบหายแล้วนะแต่ว่าพอดีอยู่ออโตบานเนี่ยดูดิเนี่ยมันจมคันเร่งเลยนะเนี่ย 6,000 รอบนะเนี่ยไม่มีเสียงจ้ะเปิดสปอร์ตแล้วดูความเร็วขึ้นนี่ตรงติงอะไรของมันเนี่ยครับก็มารีวิว420 Convertible เครื่อง 2,000 cc เอาจริงๆขับในเมืองไทยเนี่ยพอเหลือแต่พอมาเยอรมันเนี่ยก็อาจจะไม่พอเพราะว่าออโตบานที่นี่มันขับกันเร็วถ้ามาดูท้ายกันคันนี้ก็เป็นออโต้นะท้ายเนี่ยถ้าเปิดหลังคาลงมาเนี่ยเหลือพื้นที่แค่นี้นะมันไม่ได้เยอะเลยนะถามว่าใส่อะไรได้ก็ใส่กระเป๋าได้นิดหน่อยกระเป๋าแบนๆน่ะใส่ได้นะครับก็ที่นั่งหลังก็นั่งได้ใส่ของได้ครบคันเยอะแยะเช้านี้เดี๋ยวจะไปมิวเซียมรถคลาสสิกของเขาชื่อ Classic Reminisce หรืออะไรทุกอย่างอ่ะนะเดี๋ยวไปลองดูว่าจะเป็นยังไงดูแล้วก็เป็นเหมือนแฮงเกอร์ใหญ่ๆหลายๆอันแล้วก็มีรถเยอะๆนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ขับไปได้เยอะมากเลยนะ คันนี้คิดว่าตั้งแต่ได้มานี่น่าจะขับไปประมาณ500 กว่าเกือบ600 โลแล้วถึงแล้วนะครับ Classic Remis หรือมัน Remise วะเบอร์ลินโอ้จูเลียตะว้าวจูเลียอุ้ยสีนี้ที่กำลังพ่นอยู่เข้าไปดูเปิดฉากด้วยบัตโมบิลนะครับ 3.0 CSL นี่ก็เด็ดโคตรที่ที่8นะฮะตามด้วย Volvo 2 ประตูฮะ780ใครเคยเห็นไหมครับไม่เคยเห็นดูว่าโอ้โหหันหลังไปมันก็อึ้งซีตรองนะครับ Defender TD5 XK โทษนะ XK ฮาร์ดท็อปนะครับอันนี้ก็จากพวก XK นะครับมอเตอร์ไซค์มีเยอะมากแต่อาจจะถ่ายไม่ถึงนะเพราะว่าถ้าถ่ายหมดอาจจะเดี้ยงได้จูเลียต้าสปรินต์นะครับ750แม่เจ้าเซ็กซี่มากๆแล้วก็ 10SL ก็จอดเล่นกันอย่างนี้นะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นของ20 SE เจ้าค่ะแม่เจ้ากลิ่นสีหึงเลยค่ะ Convertible นะครับ S-Class Convertible นะครับแล้วอย่างนี้ตามด้วยมาเซอร์นะครับGT Junior นะครับนี่เหมือนรถผมเลยแต่คันนี้สีเปลือกมงคุดก็หายากหน่อยทำไมจูเนียร์เป็นหน้า 2,000 มาไม่ใช่จูเนียร์แล้วแบบนี้ผมบอกสีเปรี้ยวมากสีส้มฮะเป็นอู่เฟอร์นะครับก็จะมีพวก308 GTB อย่างเงี้ย430 360 0ไม่มีไอ้38เพื่อนรักฮัลโหลมีอัลฟาด้วยนะฮะอุ้ยนั่นไงสเต็ปฟรอนต์หน้าขาวแดงเหมือนรถเราเลยนี่ก็สีที่ผมทำอยู่นะมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องพูดถึงนะครับโมโตกุซี่ MV Acuta เต็มไปหมด BM นี่ก็ชัวร์คันนี้นั่งโคตรพ่อคาเฟ่เรเซอร์เบนเนลลี่กรี๊ดอะ750เบนเนลลี่คันนี้กรี๊ดมากครับคู่นี้ไม่ใช่คันนี้คู่นี้6สูบแม่เจ้ามอเตอร์ไซค์ทำไมต้องมีสูบเยอะขนาดนี้เอนโซเฟอร์รารี่F90นี้ลัมโบUsual Suspect นะครับ599ปาร์ตี้เวรอนอันนี้ก็ดูกันให้เบื่อนะมิวเซียมนี้ดูได้เรื่อยๆอุ๊ยตานกรี๊ดอ่ะดูป้ายทะเบียนหลังก่อนนะครับเจ๋งมากดูเป็นกรอบด้วย E-Type Series 3โอ้โหเข้าเวทเปิดประทุนคันนี้สีดำด้านเจ็บจริงๆอุ้ยจูเลียซูเปอร์ซิ่งด้วยตัวนี้อะไรเนี่ยซูเปอร์1,600นะครับขายพร้อมแข่งโอ้นี่ Porsche Cup Poland นะครับนี่อัลฟาเยอะจริงๆอัลฟากับจากัวให้อยู่เยอรมันโอ้โหดูอะไรเขาก่อนครับดูผู้เก็บครับนี่แม่งกลิ่นแบบอัลฟาจากัวเก่าอ่ะกลิ่นเนี้ยไม่กลิ่นอู่เนี้ยกลิ่นอู่แบบเนี้ยคือกลิ่นอัลฟาจากัวเพราะไอ้พวกภายในกับอะไรของอัลฟามันจะกลิ่นอย่างเงี้ยใครสนใจอยากบริโภคนะครับ365 GT4 2+2 นะครับ115,000 ยูโรนะแพงขึ้นเยอะมากนะแต่ก่อนมันไม่ได้ราคานี้นะในขณะที่ Testarossa เรา150,000นะครับ
รสนใจติดต่อตรงๆนะครับ นี่ขาซิ่งตัวจริงครับ คันนี้ซิ่งมากนะเบาะบักเก็ตซีทโอ้โห จอ AEM 6 สปีดจ้า แล้วก็คุณลุ้นช่อง 805 ม้าเดี๋ยวจะงอนจากพวก E-Type V12 ครับอันนี้ ดูท่อพี่แกซะก่อน ตึงคุณทาชนะครับ โอ้โหเยอะมาก จะเริ่มยังไงดีเนี่ยแถวหลังนั่นก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ นี่คือแถวหน้านะ แถวหลังก็จะเป็นแบบ AK อะไรเงี้ย กาววิงนะครับ แต่คันนี้ไม่กาวนะคันนี้เปิดประทุนโอ้โหกาววิงเปิดประทุนฮาร์ดท็อปนะครับอยู่ข้างหลังนู่นเขาห้ามจับก็โอเคไม่ว่ากันเราก็ไม่จับแต่เราดูใกล้จิบ2.7 RS จริงๆด้วยกาวิง convertible นะฮะแล้วแปะฮาร์ดท็อปเข้าไปอีกเอาให้มันบ้านเลือดเข้าไปอีกข้างนอกมีสวยน้อยกับคันนี้จอดอยู่คันนึงที่เราเห็นข้างนอกเมื่อกี้เบาะเดิมๆโอ้ my god ไม้สวยมากคืออยู่เนี่ยมันเยอะซะจนดูเหมือนแบบโหลอ่ะมันดูเยอะอ่ะแต่พอกลับไปแล้วแบบผมสวยเหลือเกิน300 Roadster Aston Martin DB5 โอ้โห 3-4 คันเลยจ้ะจบไปนะฮะอันนี้สีสวยจังที่เมืองไทยมีสีน้ำตาลผมเคยเห็นโอ้ Alfa Romeo 6C จ้าแม่เจ้า Alfa Romeo 6C นะครับไอ้เครื่องนี้ชอบมากเลยวันก่อนเห็นเพื่อนใช้อยู่เหมือนกันเครื่องนี้ยกรถแล้วก็แบบขยับไปได้เลยดูรายละเอียดดิในไฟหน้ามันต้องมีแบบโลโก้อะไรเงี้ยมาแชร์นี่พวงมาลัยขวาด้วยครับคันนี้รีสตอร์แล้วเบาะใหม่กิฟสวยมากคันนี้สวยสุดๆ BM 3002 CS นะครับพ่อของ E9 นะครับนี่พ่อ E9 นะครับอันนี้ก็จากัวที่สวยคันหนึ่งนะครับตามด้วย BM สุดคลาสสิกBM 328 Roadster น่ารักนะ License Plate เขาแบบมีพลาสติกปิดอย่างนี้หมดเลยเท่อะพูแมนตัวสั้นนะครับเบนซ์พูแมนนี่เป็นตัวสั้นนะไม่ใช่ตัวแบบ Presidente ใช้มีคนเดินขึ้นไปดูเรือนะครับน้องแค่เราก็ขึ้นไปดูเรือแล้วนะโหนี่มาซาราตี้ตัวแบบไม่เคยเห็นนะนี่300 SL ที่ไม่ใช่โรสเตอร์ที่เป็น Pagoda 512 BB 512i นะคือเป็น Ferrari ที่ใช้เครื่องบ็อกเซอร์นะครับคันเดียวไม่พอมี2คันเลยจ้า3คันเลยจ้ากูว่าแล้ว 356A นะครับ1,600ด้วยนะครับโหเป็น A 1,600อ่ะเนี่ยว้าวเปรี้ยวเราเอาใจปอร์เช่นะถ่ายปอร์เช่เยอะหน่อยปาโก้ดา356SC นะครับเหมือนรถผมเลยนะครับแฝดของเราเหลืองวิเขามีอะไรเนี่ยเพิ่งเคยเห็นคืออะไรเอ่ยใครรู้จักไฟเลี้ยวเหรอไม่นะน่าจะมาติดที่หลังนะเหมือนรถเราไหมเหมือนเด็ดๆทุกอย่างแต่เขามีมือจับที่คอนโซลของเราไม่มี
36 SC มันรถผมเนี่ยนะซิมคาซีตรองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รุ่นนี้ไฟหน้าเลี้ยวได้นะเซียนะคะสตาร์โตสนะคะ44 Convert นะครับ S2 Cabriolet 2.7 RS สีเหลืองนะครับ ขอบคุณน้องแคนนะครับที่แนะนำให้มาดูที่นี่ผมมาเบอร์ลินเป็น10 ปี ไม่เคยมาเลยมิวเซียมอันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องแคนจริงๆที่แนะนำตื่นตาตื่นใจครับคือพอชอบรถคลาสสิกอยู่แล้วอยู่เยอรมันอยู่แล้วเนี่ยพอมาแบบมันคือถิ่นเขาอะดูอะไรก็สวยไปหมดอะคือรีสตอร์กันได้แบบอะไรเขามีเขาก็รีสตอร์กันได้เต็มที่ เมืองไทยก็น่าจะมีคนทำอย่างนี้นะผมคิดว่าคงมีหลายคนคิดอะที่จะทำแต่ว่าว้าวพูดได้คำเดียวว่าว้าวการรีสตอร์ได้แบบสุดยอดอะคือเก็บรับฝากด้วยรับจอดด้วยรับซ่อมด้วยรีสตอร์ด้วยดูแลรักษาด้วยเทรดด้วยครบวงจรนะเมืองไทยก็น่าจะมีคนทำนะมันขาดแค่คนรีสตอร์เพราะว่าตอนนี้ก็ราดรีสตอร์เมืองไทยมันไม่พอก็หวังว่าคนดูคลิปนี้ก็จะพัฒนาเนาะมีการรีสตอร์ทำรีสตอร์รถกันมากขึ้นนะว่าจริงตลาดนี้มันขาดมากเลยในเมืองไทยช่างเก่งๆหายากเวลามีน้อยดูต่อเบลลี่ไชน่าอายจ้ะนี่นะครับพวกนี้รถขายนั่นนะครับคลาสสิกคาร์ลีสซิ่งโอ้โหมีงี้ด้วยนี่ตามด้วยฟอร์มูล่าวันคาถึงบนอ๋อ DB5 โทษครับนี่ DB4 DB5 อ๋องั้นเมื่อกี้ก็ถูกแล้วอันนั้นที่เห็น3คันอยู่ตรงนั้นคือ Aston Martin VS โอเคมาเซอร์ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะจะหาว่าไม่รักกันคาตาแฮม7โลตัสไม่ใช่คาตาแฮมคันนี้โลตัส7อุ๊ยโลตัส7แท้เหรอเนี่ยอุ๊ยชอบอุปกรณ์ชิ้นนี้มากนะมันเป็นแบบ สามารถขยับรถได้ทั้งคันนะครับด้วยการยกล้อหน้าไม่พวงมาลัยก็ไม่เสียหลักพวงมาลัยไม่เสียก็ยางหลังก็หมุนๆไถๆไปคนเดียวขยับรถได้ทั้งคันเนี่ยนะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เรื่องกินน้ำมันลืมไปได้เลยไม่คิดเอาจริงคิดว่าเมื่อกี้เป็นไบเออร์จะมาดูรถนะก็เลยลองสตาร์ทดูก็เห็นเขาเปิดฝาถังน้ำมันดูอะไรกันใหญ่เลยน่าจะมีการเปลี่ยนมือเกิดขึ้นเล่นกันอย่างนี้นะครับกลางลงรถสตาร์ทเขาก็สตาร์ทดูกันเลยนะสตาร์ทเสร็จเขาก็คุยกันเลยเนี่ยแก๊งเนี่ยเขามากัน3 คนเขามาดูรถเนี่ยว่าเขาจะซื้อละเปิดดูฝาถังน้ำมันดูภายในเช็คนู่นเช็คนี่เพราะรถคันนี้มันขายอะเรียบร้อยไปดูมิวเซียมกันมาแล้วก็อลังการมากชอบคันไหนสุดวะ โอ้เลือกไม่ได้ครับ เยอะเนาะ ตอบไม่ได้เลยชอบคันไหนสุด คือแม่งทั้งสปอร์ตทั้ง4 ประ เย ตู อะไปหมด ทั้งออฟโรดคือแบบแล้วรถข้างนอกนี่แม่งจอดแบบเหมือนจอดทิ้งอะ น่าเกลียดจริงก็
ก็เวิร์กดีเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินในอีสต์เบอร์ลินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับกรุงเทพก็ถ่ายรูปมาให้ดูแล้วเยอะแยะนะครับมีการสตาร์ทรถข้างในเหม็นชิบหายเลยแต่ก็โอเคนะก็ประสบการณ์ครบถ้วนเบนซ์หายากๆแต่ไม่หมดก็นะบ้านเขาน่ะแต่ BM น้อยเนาะ ใช่ BM น้อยเบนซ์เยอะมากเลยก็กลับเมืองไทยแล้วไปมาเบอร์ลินรอบนี้ก็ได้ทำงานนะครับได้ขับรถที่นิดหน่อยแล้วก็ได้ไปดูมิวเซียมรถที่ในตัวเบอร์ลินเองใหญ่มากจริงๆมันไม่เชิงมิวเซียมมันเหมือนเป็นแบบที่เป็นเต็นท์ส่วนกลางอะไรเงี้ยแล้วทุกอู่มาเช่ารวมกันแล้วก็เอารถมาเก็บรถมาซ่อมรถมาขายเป็นเหมือนคอมมูนิตี้ของรถคลาสสิกก็เจ๋งดีนะก็หวังว่าทริปนี้ก็ทุกคนจะสนุกไปด้วยกันกับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าคราวหน้าได้ไปเที่ยวไหนอีกก็จะแอบพ่วงทริปไปด้วยสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปดูกันคราวหน้าไปไหนขอบคุณครับบาย